คุณสบายใจนะค เดี๋ รั ย บ วครับ คดีที่พิจารณาอยู่นะครับคือต้องพูดอย่างนี้นะคดีระหว่างพิจารณาอยู่เนี่ยไม่อาจจะผมเห็นได้นะครับไม่อาจจะเป็นได้เลย เพราะว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลนะครับเราต้องลงกระบวนการที่ทำนะครับการพิจารณาเพื่อศาลอย่างไรก็ต้องน้อมรับนะครับให้ความไม่ได้วันนี้มีไหมครับวันนี้ก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าวันนี้สืบพยานที่สืบนะฮะยังตอบไม่ได้ขออนุญาตไม่ให้ความเห็นในเรื่องคดีรายละเอียดคดีทั้งหมดจะไม่ให้ความเห็นเลยนะครับเพราะถือว่าคดีระหว่างพิจารณาคดีของศาลก้าวล่วงได้ครับมีอะไรไหมถามครับ ตอนนี้เหลือพยานที่เราสร้างมา1 ปากแต่ว่าสอบใช้ประมาณสอบไปประมาณกี่วันคะ เอากี่วันก็จะมีนัดถึงโจทย์ไว้ว่าอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้านะฮะอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าก็น่าจะสืบพยานโจทย์หมดประมาณอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าต่อไปก็เป็นนัดสืบพยานเลยต่อเนื่องเลยครับอาทิตย์ต่อไปก็เป็นนัดสืบพยาน แล้วเลยวันที่15เลยเนี่ยครับมีการสืบพยานไหมครับ มันต้อง ไม่เดือนนี้สำหรับเดือนนี้ครับ ปลายเดือนครับมีผมจำได้ช่วงปลายเดือนนะต้องดูกันนะหลายเพราะนับไปหลายนัดก็คงจะเป็นเดือนต้นเดือนกรกฎาคมครับมีหลายนัด ตอนนี้ทำคณะศาลนัดก็เปลี่ยนคณะใหม่ก็พยายามทำเวลาเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับพยานฝั่งของโจทย์เนี่ยก็เรียนประมาณ6 ฝั่งนะครับศาลก็จะทำหน้าที่ให้ได้สืบเต็มที่ทั้ง2 ฝั่ง ก็อย่างนี้นะครับก็หมดแล้วเพราะว่านับไปหลายนัด ที่อิสระทำเลย ก็จะสืบพยาน หลังมานะครับทราบว่าคดีที่พิพากษาในวันนี้นะครับ เรามีหลักฐานหรือว่าเอกสารใหม่เข้ามาเนี่ยไม่ทราบว่าลุงพลมีแนวทางที่จะทำยังไงกับหลักฐานใหม่ตรงนี้ไหมเพื่อจะทำให้มันเป็นคดีขึ้นมาใหม่อะไรยังไงหรือเปล่า ยังครับยังไม่คิดเพราะว่าศาลท่านเพิ่งมีคำพิพากษาศาลอุทธรณ์วันนี้อ่านคำพิพากษาอุทธรณ์วันนี้ยังไม่คิดก็จะทำยังไงต่อหน้า ยังมีเวลาอีก ครับ เยอะหลายที ครับผมเป็นยันนะขอบคุณครับครับก็ในส่วนคดีหลักนี่นะฮะที่ดำเนินคดีวันนี้ก็นะก็วันนี้ก็สืบพยานโจทย์นะฮะมีวันนี้วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 13 14 15ของเดือนมิถุนายนนะครับที่สืบพยานที่นัดไว้นะครับเดือนนี้ก็จะถึงวันที่ 15 หลังจากนั้นก็เป็นต้นกรกฎาคมนะครับก็จะเป็น 4, 5, 6 แล้วก็ 25, 26, 27 กรกฎาคมสืบพยานตามที่กำหนดนัดศาลท่านนัดไว้ก็ถึงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมครับสืบพยานเลยเสร็จน่าจะแล้วเสร็จตามนี้มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ชินทำนะชายเสือคุณกิน ผมอยากให้อธิบายคดีวิชาป่าไม้เอาแบบง่ายๆหน่อยว่าจบแล้วใช่ไหมครับเป็นแบบไหนเอาง่ายๆสั้น คำสั่งศาลก็ยืน ก็คือเมื่อเช้าคดีป่าไม้ก็คืออย่างนี้นะครับคืออยากให้อธิบายก็คืออย่างนี้นะครับคือคดีป่าไม้เมื่อเช้าเนี่ยนะครับเดิมศาลพิพากษานะโทษจำคุกเราลงอาญาไว้สำหรับลุงพลเนี่ยนะครับแล้วก็มีค่าปรับด้วยนะใช่นะปรากฏว่าไอการโจทย์ก็อุทธรณ์นะศาลอุทธรณ์ก็ภาค 4ก็มีคำพิพากษาวันนี้นะคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นประมาณนี้นะก็รอโทษจำคุกที่ศาลพิพากษาชั้นต้นไว้ก็รอลงอาญาทุกคนเหมือนกันเหมือนเดิมเลยเหมือนศาลชั้นต้นตัดสินยังไงก็ทางความก็ยื่นพิพากษายืนตามนั้นมาครับเป็นเรื่องเสริมจากต้น จะถามเลยนะครับข้อที่ข้อเบนฟ้าแดง ไม่มีถาม ไม่
ดีเนาะ เข้าใจแล้ว ก็ตามนี้นะฮะเนาะเอาตามนี้นะครับ ก็เวลาที่พวกเราพูดในไลฟ์สดหรือทำคลิปต่างๆ ก็อยากให้พวกเราทำในส่วนที่สาระสำคัญเท่านั้น อย่าไปแตกประเด็นอะไรมากจนบางทีท่านทนายท่านอาจจะทำงานแบบนี้ครับ คือบางทีข้อมูลที่ลงไปอาจจะไม่ถูกต้องนะครับเมื่อเช้าก็ที่บางที่ลงไปบอกว่าศาลอุทธรณ์ต้องศาลยกฟ้องไม่ใช่นะไม่ใช่ที่ยกฟ้องนะคำว่ายกฟ้องกับไม่ยกฟ้องไม่เหมือนกันครับศาลอุทธรณ์ต้องพิพากษายืนตามแต่ต้นนะไม่ใช่ยกฟ้องในคดีนะครับพิพากษายืนตามแต่ต้นนะคือบางทีในส่วนของรายละเอียดคดีเนี่ยลึกๆลงไปต้องดูคำพิพากษาเป็นหลักว่ายังไงวันนี้ข้อมูลที่เราสื่อไปสู่คนภายนอกอาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับก็คือยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าพิพากษายืนตามสิ่งที่เขาดีครับ ทีมเข้าใจนะ เข้าใจ ใจนะเข้าใจ คือยืน ใช่เข้าใจ ที่หนึ่งรอลงมา เข้าใจไหมครับ เราลงไปเลยนะครับ นี่อิสระโอเคนะ ขีดเรียบร้อยใช่ไหมเรียบร้อยนะ ครับถ้าจะมีใครถามอะไรนะครับก็ฝากทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าครับก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวส่งท้ายนิดนึงตอนนี้ยูทูบเบอร์ที่ลงข่าวต่างๆนะให้ระมัดระวังในการลงอย่าคาดคะเนหรือเขียนข้อมูลที่ไม่เราไม่มั่นใจก็จะไปเขียนนะมองเป็นนะครับให้ระมัดระวังศึกษาหารือกันหรือถามลูกก็แต่หรือถามทนายก็ได้นะหากเป็นจริงได้ลงไปเพราะว่าหากคาดเคลื่อนข้อเท็จจริงไปแล้วมันก็ไม่ถูกนะครับบางคนสื่อที่รับไปข้างหน้าเขารับปลายทางอาจจะเข้าใจผิดคาดเคลื่อนไปตามที่เราลงข่าวถ้าไม่ชัดเจนไม่เข้าใจก็จะรีบลงนะครับดังนั้นนะแล้วก็รับผิดชอบในการกระทำของเราด้วยที่ลงไปนะครับ เราอย่าเอาสนุกเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะสื่อออกไปเนี่ยทำให้เห็นความรับผิดชอบของยูทูบเบอร์แต่ละคนที่ต้องไปชอบตัวเองนะแล้วก็รับผิดชอบต่อในคดีด้วยนะครับแล้วการคาดคะเนในเรื่องคดีต่างๆในส่วนที่นี่ก็ไม่อาจคาดคะเนหรือไม่ให้ข่าวเลยซึ่งเรื่องคดีเพราะศาลพิจารณาคดีศาลท่านคดีท่านในการคดีทางตำรวจศาลในการคดีนะเราจะไปอื่นและจะพูดอย่างอื่นนะเพราะทุกฝ่ายก็ต้องทำงานเต็มที่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับก็คงประมาณนี้นะครับวันนี้ครับผมครับโอเคนะครับ สวัสดีครับผมนะครับก็นี่ก็จบการแถลงข่าวแล้วนะครับ ก็เข้าใจนะครับว่าก็เป็นไปตามที่คาดหวังไว้นี่นะครับเราคลิปนี้ขอลงมาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ติดตามช่องแดงชาแนลนะครับขอบพระคุณมากนะครับ